ำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนหรือเบโดนั้นจัดตั้งขึ้นเมื่อ 17 กรกฎาคม 2550 ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนพุทธศักราช 2550 เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนตั้งแต่ระดับชุมชนขึ้นไปจนถึงระดับประเทศเบโดได้จัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ที่สำคัญตามมาตรา 7 ในพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานเบโดมีปรัชญาในการดำเนินงานประกอบไปด้วย 3 แนวทางด้วยกันคือ 1. การรักษาฐานทรัพยากรและความสมดุลของระบบนิเวศ 2. การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการพัฒนาที่ยั่งยืน 3. การพัฒนาคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อวางพื้นฐานสำหรับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่การพัฒนาบนฐานความหลากหลายทางชีวภาพในระยะยาววิสัยทัศน์พันธกิจเพื่อความมุ่งมั่นอย่างถึงที่สุดของเบโดเพื่อที่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกระดับชั้นดียิ่งขึ้นเบโดจึงได้ตั้งปณิธานที่แน่วแน่ไว้ดังนี้คือเป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจจากทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืนส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มมูลค่าการใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นและธุรกิจชีวภาพด้วยการใช้สหวิทยาการที่เกี่ยวข้องยุทธศาสตร์และเป้าหมายด้วยปณิธานที่แน่วแน่ดังที่ได้กล่าวมานั้นเบโดจึงได้มียุทธศาสตร์และเป้าหมายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนภารกิจพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพไว้ดังนี้ยุทธศาสตร์ที่ 1 การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเป็นการพัฒนาศักยภาพของชุมชนให้มีขีดความสามารถในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืนโดยที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายอาทิการจัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อการใช้ประโยชน์จากฐานชีวภาพระดับชุมชนซึ่งดำเนินการไปแล้วไม่น้อยกว่า 20 ชุมชนการวิจัยพัฒนาต่อยอดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพโดยร่วมกับสถาบันการศึกษาจนเกิดผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายยุทธศาสตร์ที่ 2 การส่งเสริมธุรกิจจากฐานชีวภาพเป็นการส่งเสริมให้ธุรกิจต่างๆดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิดของความหลากหลายทางชีวภาพโดยที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการเพิ่มความสามารถด้านธุรกิจชีวภาพให้กับธุรกิจต่างๆอาทิธุรกิจด้านสัตว์ป่ากับการดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจจากสัตว์ป่าเชิงพาณิชย์ขึ้นธุรกิจด้านพืชที่ร่วมถ่ายทอดความรู้ในการผลิตจากต้นน้ำถึงปลายน้ำและการส่งเสริมด้านการตลาดรวมถึงเกิดการจับคู่ทางธุรกิจอีกด้วยร้านฟ้าใสแกลเลอรี่ซึ่งเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรชีวภาพของชุมชนให้มีหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นรวมถึงสร้างการรับรู้และให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นการสร้างตราส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากฐานทรัพยากรชีวภาพเพื่อเป็นเครื่องมือส่งเสริมตลาดในการดำเนินธุรกิจจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนและเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ยุทธศาสตร์ที่ 3 การจัดการองค์ความรู้และพัฒนาระบบฐานข้อมูลซึ่งเป็นการรวบรวมทั้งองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพภูมิปัญญาท้องถิ่นและข้อมูลสำคัญในด้านต่างๆเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการเรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงส่งเสริมให้เกิดการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายอาทิการจัดทำบัญชีรายการทรัพย์สินชีวภาพเพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์คุ้มครองและใช้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจต่อไปการจัดทำสารานุกรมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเพื่อรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อใช้เป็นแหล่งความรู้ในทางวิชาการต่อไปการจัดตั้งสถาบันเศรษฐกิจชีวภาพเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมและการฝึกอบรมต่างๆในด้านของเศรษฐกิจชีวภาพอีกด้วย
การคุ้มครองทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างการมีส่วนร่วมซึ่งเป็นการดึงภาคประชาสังคมให้เข้ามามีส่วนร่วมและตระหนักถึงความหลากหลายทางชีวภาพโดยที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายอาทิการบูรณาการเครือข่ายสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่เข้าร่วมเครือข่ายแล้วกว่า 46,000 รายและมีข้อมูลทรัพยากรและสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกว่า 200,000 รายการการสัมมนาวิชาการเสวนาและสมัชชาเพื่อให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้มีข้อตกลงร่วมกันและเกิดจิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์มากยิ่งขึ้นยุทธศาสตร์ที่ 5 การขับเคลื่อนนโยบายกับกลไกต่างๆในการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจจากความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายอาทิการสร้างพันธมิตรและประสานความร่วมมือทั้งวิชาการและธุรกิจกับหน่วยงานต่างๆทั้งภายในประเทศและต่างประเทศการพัฒนากฎหมายสำหรับธุรกิจสัตว์ป่าได้รวบรวมศึกษาวิเคราะห์ประเด็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพทั้งหมดเหล่านี้คือแผนงานการดำเนินการตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาของเบโดที่มีเป้าหมายเพื่อเป็นศูนย์กลางและเป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจจากทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืนเรามุ่งหวังว่าภารกิจทุกอย่างเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกชีวิตทุกสังคมจากทุกๆภาคส่วนในสังคมไทยจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความตระหนักในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจจากทรัพยากรชีวภาพเพื่อความยั่งยืนยิ่งสืบไปเพื่อการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน